มาล้างแก้วล้างจานกันซะหน่อยเฮ้ยเอ้าทำไมโทรศัพท์อยู่ตรงเนี้ยเอาแล้วแก้วอะเมื่อกี้มันก็เฮ้ยย่างแล้วถังข้าวสารอยู่ไหนโทรศัพท์เปียกแบบนี้จะเจ๊งปะ บ เนี่ อย สค่ะไม่ต้องเว่าขนาดนี้แล้วเดี๋ยวนี้เขามีเคลียร์เวฟแค่กดเข้ามากดปุ่มตรงกลางก็จะมีเสียงอีดให้เครื่องสั่นแล้วก็ไล่น้ำออกมาจากเครื่องค่ะ เฮ้ยมีฟองฟูออกมาตรงลำโพงด้วยอะเฮ้ย เนี่ยแหละไล่น้ำได้ดีกว่าข้าวสารบอสอี ฮะ ก อันนี้คือเทสลำโพงเหรอ ใช่ไม่มีน้ำมาขวางทางแล้วก็ฟังชัดแจ๋วเอาขึ้นไป เฮ้ยโคตรเจ๋งเลยอะใครดูคลิปนี้จบให้พิมพ์อีโมจินี้